สวัสดีครับพวกครัวออฟอีกแล้วนะครับวันนี้น่าจะเดากันได้ว่าเรามาพูดเรื่องของ iPad Gen 10 นะครับหรือ iPad ที่เพิ่งออกใหม่นะครับซึ่งหัวข้อสำหรับครูออมเวลาเราพูดเนี่ยจะพูดเหมือนเดิมเลยพูดเหมือนดูครั้งคือสำหรับ for artist นะครับสำหรับนักวาดนักวาดทั่วไปเลยจะไม่ค่อยพูดถึงการใช้งานทั่วไปของทั่วไปไม่ค่อยพูดนะเพราะว่าถ้าเกิดทั่วไปมันเราดูช่องอื่นก็ได้เนาะแต่เราพูดถึงเรื่องของการเป็นนักวาดดีกว่านะเพราะว่าช่องนี้คือช่องสำหรับนักวาดนะครับดังนั้นเราจะเจาะไปทาง iPad Gen 10 สักมากกว่าพวก iPad Pro ที่ออกใหม่นะครับไปดูกันดีกว่านะครับโอเคเดี๋ยวเราจะเปรียบเทียบนะครับ iPad Gen 9 Gen 10 ก่อนนะครับแล้วก็ iPad Air นะ iPad Air รุ่นที่4นะครับiPad ตอนนี้นะครับสิ่งต่างแรกนะของ iPad Gen 10 นะซึ่งมันว้าวจริงก็คืออะไรเรื่องของสีนะครับสีสำคัญนะมันครูออมเคยพูดไปเรื่องของ iPad Air 5สีนะครับมีสีเนี่ยสีต่างๆเนี่ย4 กับ 5 iPad Air จะเป็น iPad ที่ค่อนข้างแฟชั่นนะ iPad Gen 10 ไม่เข้าใจว่ามันแฟชั่นแบบอารมณ์เหมือนกับว่านักเรียนstudent ไปเลยนะหรือยังไงเพราะว่าราคาขึ้นมาพอสมควรนะก็คือราคานะครับขึ้นมาเยอะมากนะครับนี่ดูให้เลยนะซูมเลยขึ้นมา 5,000 นะขึ้นมาแพงมากนะแต่อย่าลืมอย่างหนึ่งมันยังไม่เอา Gen 9 ออกนะครับแปลว่าอะไร Gen 9ก็คือ Student ไปนะคุณก็ซื้อ Gen 9 ไปแต่ปัญหาคืออะไรวะปัญหาคือ Gen 9 มันราคาเพิ่มขึ้นครับเมื่อก่อนมัน 19,000 นะนี่มันเพิ่มมา 2,000 นะครับอันนี้ก็เพิ่มมาดังนั้นจริงๆถ้าเราพูดกันตามตรงนะ iPad Gen 10 ราคา 15,900 ครับคือไม่ค่อยแพงราคามันก็สมเหตุสมผลกับสเปคที่ได้อยู่อย่างแรกคือสิ่งที่ได้นะจาก 5,000 ที่เพิ่มมาพูดถึง 5,000 ก่อนเราจะเปรียบเทียบกับตัว Gen 9 ก่อนนะครับก็คือเราได้จอที่ใหญ่ขึ้นนิดนึงนะการแสดงสีเหมือนเดิมเขาจะไม่ยอมให้ iPad มันแสดงสีเขาเรียกว่าเต็มที่เด็ดขาดนะโดยมันกักเทคโนโลยีไว้แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือได้ A14 Bionic นะครับซึ่งมีความแรงเท่ากับเท่าไหร่จะบอกว่าแรงเท่าอะไร iPhone 12 นะครับตีไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็มีกล้องที่ดีขึ้นนะกล้องความละเอียดกล้องวายนะกล้องหลังนะแล้วก็กล้องหน้าอัลตร้าไวด์แบบแนวนอนนะครับแนวนอนปกติเนี่ย iPad กับทุกไม่มีรุ่นไหนเลยทำแนวนอนปกติกล้องมาอยู่เนี่ยอยู่เนี่ยนึกออกป่ะกล้องอยู่แนวตั้งตลอดซึ่งแนวนอนดียังไงนะแนวนอนแค่แนวนอนนี่มีประโยชน์มากนะเวลาเราทำงานเนี่ยเราจะวางอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยเวลาเขาเรียกอะไรเวลาเราวิดีโอคอลเวลาเราเรียนเราจะตั้งอย่างนี้แล้วถ้าเกิดมันเป็นแนวนอนอ่ะเวลาที่ไอ้ดวงตาเราเนี่ยมันจะจ้องไปอย่างเงี้ยมันจะไม่ตาเข ซึ่งจะบอกว่ายังไงก็ดีกว่าแนวตั้งครับเพราะว่าเวลา iPad เนี่ยเขาใช้งานเขาก็ไม่ค่อยได้ใช้แนวตั้งอยู่แล้วดังนั้นอันนี้เป็นข้อหนึ่งที่ขอชมสิ่งที่เพิ่มมาที่ว่าเจ๋งเลยก็คือ USB-C นะครับซึ่งความเร็วก็น่าจะพอๆกับ iPad Air ธรรมดานะ USB-C ธรรมดาไม่ได้พูดถึงความเร็วของมันเท่าไหร่นี้เดาๆนะน่าจะเป็น USB มันเป็น20 วัตต์นะน่าจะเป็น USB Speed 20 กิกน่าจะเท่าประมาณนี้แหละน่าจะให้ตัวล่าสุดมานะครับเพราะว่ายังไม่ถึงตัว Thunderbolt หรือตัว USB-C 4 USB-C นะถ้าให้มา16ว่าน่าจะไม่ใช่น่าจะน้อยไปนะครับก็ถือว่าโอเคสำหรับคนที่ย้ายงานไปมานะยังก็ดีกว่า Lightning แล้วกันแล้วก็เป็น 5G ซึ่งโอเคนะ 5G ก็โอเคถ้าเกิดซื้อเป็นเซลลูล่านะมี Touch ID นะ Touch ID คืออะไรปกติเนี่ย iPad ถ้าเป็นพวกGen 9 จะต้องกดตรงนี้ให้มันปุ่มๆนะมันก็จะเป็น Touch ID แหละแต่ว่าอันนี้น่าจะกดข้างบนนะเหมือน iPad Air นะเพราะว่าจะบอกอะไรให้โมเดลของ Gen 10 มันคือ iPad Air เลยมันต่างกันตรงกล้องกล้องมันเป็นซิลสีนะแต่โดยรวมๆเนี่ยมันแทบจะไม่แตกต่างกันเลยโครงสร้างอะไรเหมือนกันเลย256 กิกอันนี้ก็เป็นมาตรฐานแล้วสูงสุด256ก็ถือเพียงพอแล้วสิ่งที่คนด่าที่สุดนะด่าเลยนะใครก็ด่าแบบครูออมยังด่าเลยคือมันใช้ Apple Pencil อย่างแรกเลย Apple Pencil เนี่ยถ้า Apple Pencil 1ใช่ไหมมันก็จะมีเหมือนก้นมันจะมีไทป์เขาเรียกว่าอะไรเป็น Lightning นะครับพอเป็น Lightning ใช่ไหมเราถ้าเกิดไอ้พอร์ตข้างล่างเนี่ยมันเป็น USB-C เงี้ยมันก็เสียบไม่ได้มันก็เสียบอย่างเงี้ยชาร์จไม่ได้นะครับแต่จริงๆถึงชาร์จก็ยังโดนด่าอยู่เมื่อก่อนก็กลัวว่ามันหน้าตาเหมือนปากกาเบนนะแล้วมันชาร์จยังไงล่ะนี่ต้องชาร์จแบบนี้นะครับต้องไปซื้อไอ้ตัวชาร์จมาเนี่ยนะบางคนก็ได้ซื้อ Apple Pencil ก็แถมมาแล้วตัวคอนเนคเตอร์อย่างเงี้ยแล้วก็เสียบสายนะก็รู้สึกบาดมากนะใครคิดไม่รู้นอกนั้นถ้าเกิดเรามีตัวคอนเนคเตอร์อย่างนี้อยู่แล้วเราใช้ power bank ชาร์จก็ได้
อะไรเงี้ยแต่เอาจริงๆมันการเป็นการชาร์จยุ่งยากขึ้นพอสมควรครูเป็นหนึ่งในคนที่สอนหนังสือเด็กนะแล้วเด็กมันจะมี iPad อยู่2 แบบนี่หมายถึงคนที่ใช้ Apple Pencil 2 กับ 1นะบอกว่าเนอะคนที่ใช้ Apple Pencil 1มีปัญหาเรื่องงานชาร์จเกือบทุกคนนะบอกจากประสบการณ์จริงอันนี้ฟันธงเลยนะว่าคน Apple Pencil 1ไม่เหมาะกับพกพาเท่าไหร่นะถ้าคุณมี power bank อาจจะง่ายขึ้นเพราะว่าบางทีเสียบปุ๊บแล้ววาดได้ไงนึกออกว่าถ้าเสียบก้นของไอตัวเนี้ยลำบากเลยนะครับครูออมมีตัวอย่างอันนี้ power bank ที่ครูออมใช้อยู่ในออฟฟิศนะอยู่ในสถาบันที่สอนนี่แหละทีเนี้ยเวลานักเรียนจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการชาร์จ Apple Pencil ครูก็จะเอานี้ให้นักเรียนเลยอย่างงี้เราให้นักเรียนเอาสาย Lightning มาเสียบปุ๊บแล้วเข้าก้นนะแล้วนักเรียนเขียนต่อได้นะดังนั้นถ้าใครจะพกอย่างเงี้ยนะพกหรือเล็กกว่านี้ก็ได้ไม่ต้องใหญ่ขนาดนี้ก็ได้อย่างเงี้ยปัญหาจะน้อยลงแต่ถามว่ามันควรไหมล่ะมันสมควรไหมที่จะต้องพกไอ้ก้อนอย่างเงี้ยมาแล้ววางแล้วชาร์จมันไม่ใช่นะมันไม่สมาร์ทเลยนะครับบอกเลยไม่ค่อยสมาร์ทเลยนะถ้าเราใช้ตัว Apple Pencil ใช่ไหม Gen 2นะเราก็ไม่ต้องซีเรียสนะเราก็สามารถเนี่ยดึงมาชาร์จปุ๊บเนี่ยเห็นป่ะชาร์จขึ้นละขึ้นชาร์จเลยเห็นป่ะมันก็ง่ายนะครับดังนั้นครูออมจะบอกกันเลยนะไอ้ iPad ที่เหมาะกับนักวาดนะครับถ้าเป็นไปได้นะรู้จากประสบการณ์ของครูเลยนะครับครูแนะนำ iPad ที่ใช้ Apple Pencil 2นะครับมากกว่า1เยอะมากโอเคดังนั้นสิ่งที่ทำให้มันผิดหวังมากๆเลยคือเรื่องนี้ครับเรื่องเดียวจริงจะบอกว่าเรื่องเดียวนะถ้าไม่นับเรื่องราคาเพราะราคามันก็ขึ้นหมดก็เลยช่างมันเถอะนะแล้วก็เรื่องที่ดีๆก็จะเป็นเรื่องของ Smart Keyboard Folio นะอันนี้จะเป็น Smart Keyboard Folio นะของตัว iPad Gen 10อันนี้จะเป็นคีย์บอร์ดนะที่ว่าด้วยคีย์บอร์ดของมันตัว Folio นะซึ่งค่อนข้างชอบเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมปุ่มเนี่ยปุ่มนี่ตัวแพงสุดมันแล้วนะสังเกตป่ะเนี่ยนี่คือไอ้เมจิกคีย์บอร์ดของมันนะซึ่งหาดูรีวิวได้ง่ายๆแหละนะแต่ข้อเสียของไอ้เมจิกคีย์บอร์ดเนี้ยมีข้อหลักๆเลยนะคือมันหนักมากแต่คีย์บอร์ดอันเนี้ยตัวเนี้ยนะครับมันมีเนี่ยอย่างหนึ่งแรกคือมันมีปุ่มข้างบนปุ่มฟังก์ชันคีย์ซึ่งมันโอเคอะแล้วอย่างหนึ่งคือเนี่ยคือความเจ๋งของมันคือมันถอดออกมาได้นะมันถอดออกมาซึ่งมันจะมีข้างหลังข้างหน้านึกออกป่ะด้านหลังแบบปุ๊บด้านหลังด้านถอดเนี่ยนะแต่กล้าบอกเลยว่าอันนี้ฉลาดจริงดูแบบดูใช้งานได้จริงน่าซื้อจริงถ้ามันสายวาดเนี่ยคีย์บอร์ดลักษณะเนี้ยหมายถึงว่าตัวที่เป็นสแตนลักษณะเนี้ยนะครับมันค่อนข้างตอบโจทย์นะตอบโจทย์การวาดรูปจริงๆนะอันนี้ยกนิ้วให้เลยแต่สิ่งที่ไม่ตอบโจทย์คืออะไรวะราคาโคตรแพงเลยแพงมากแพงบ้าบอมากนะแต่ราคานี้มันไม่เอาของกากๆมาเลย Apple มันอย่างน้อยมันก็ไม่ขายของกากๆนะแล้วเรามีความมั่นใจว่าเดี๋ยวคีย์บอร์ดเนี้ยจะได้ใช้กับ iPad รุ่นต่อๆไปของอันนี้ด้วยก็รู้สึกว่าก็ดูมีอนาคตดีใช้ได้นะเหมาะกับการวาดดีนะตัวนี้อันนี้คือแนะนำเลยนะครับทีนี้ประเด็นมันอยู่ที่ว่าไอ้ Gen 10เนี่ยมันเหมือน Air 4มากๆโคตรเหมือนกันเลยเหมือนกันขนาดไหนป่ะแบร์ไต่ยังขึ้นมาเลยเนี่ย VS มันเลยเพราะมันเหมือนกันทุกประการเลยนะแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างคือไอ้ตัว Gen 4ไอ้ Air 4เนี่ยมันได้เรื่องของ Full Lamination หมายถึงอะไรไอ้ Parallax เรียกว่า Parallax ก็คือเวลาเราปากกาจิ้มลงไปในกระดาษในจอมันมีระยะห่างระหว่างตัววาดแล้วก็เครื่องแสงสะท้อนไร้สาระเหมือนกันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่เพราะปกติเขาไม่วาดรูปที่แสงจ้าอยู่แล้วก็โอเคแต่ไม่ใช่ปัจจัยหลักเท่าไหร่แต่ไอ้ที่ปัจจัยหลักอาจจะหลักจริงๆคือ DPI P3 ครับความที่ตรงของสีนะ iPad Air ได้เปรียบตรงนี้นะแต่ถ้าพูดเราโตคือ iPad Gen 10แบบมันจะถูกกว่า Air มัน 2,000 นะถ้าเทียบกับราคาที่มันควรจะเป็นนะนึกออกอย่างที่บอกว่าถ้ามันเอา 2,000 ออกมันจะถูกกว่า 2,000 นะโดยรวมๆแต่ยังไงซักมันก็แพ้เรื่องของปากกาครับถ้าคุณไม่ใช้ Apple Pencil นะไม่ซื้อมามันไม่ใช้แน่ๆนะ iPad Gen 10 โอเคถ้าซื้อมาวาดรูปใช้ iPad Gen 9 ดีกว่านะเพราะถูกกว่าเยอะนะแล้วเผื่ออาจจะหามือสองหาอะไรได้เยอะด้วยสำหรับเรื่องของการออกความเห็นนะเรื่องของ iPad ที่เหมาะนักวาดสำหรับครูออมมีเพียงเท่านี้นะครับใครที่มีความเห็นอะไรนะก็สามารถแสดงความเห็นออกมาได้หรือจะถามอะไรก็ถามมาได้นะครับหรือครูออมพูดอะไรผิดก็ติมาได้เลยนะครับโอเคตามนี้นะครับใครที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยแชร์ให้หน่อยนะครับโอเคครับสวัสดีครับผม